สวัสดีครับที่เห็นตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการเพิ่มช่องชาร์จ Quick Charge 3.0 ให้กับรถยนต์นะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะเพิ่มช่องให้กับรถยนต์ Pajero Sport นะครับตัวอย่างที่เห็นตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางนะครับถัดไปตรงนั้นอยู่ข้างช่องจุดบุหรี่นะตรงนี้ว่างอยู่นะครับผมก็จะใช้เครื่องมือในการแงะแซะบริเวณช่องตัวนั้นออกนะครับการแซะก็ง่ายมากค่อยๆแหย่แล้วก็แซะงัดออกเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่เขาปิดช่องเอาไว้เฉยๆนะครับคุณสามารถเอาอุปกรณ์ที่รองรับมาเสียบได้เลยด้านหลังก็จะเห็นเป็นสายที่เขาใส่มาให้แบบนี้สามารถอุปกรณ์เฉพาะตรงรุ่นนะมาใส่ได้เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ชนิดไหนผมซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะเชื่อมกับฟิลแท็บนะครับอย่างตรงนี้ผมก็ DIY เพิ่มเนื่องจากว่าช่องเขาเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับผมก็ใช้ตะไบถูเพื่อที่จะลดขนาดของช่องอุปกรณ์ตรงที่เห็นเนี่ยครับจนขนาดเท่ากันกับของเดิมนะอย่างที่เห็นจะมีรอยอยู่ด้านข้างตรงนี้ผมขัดถูด้วยตะไบเหล็กนะครับก็สามารถที่จะใช้ตะไบตรงนี้ถูออกได้ผม DIY นะผมหาของแท้ตรงรุ่นไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็เอามาสวมใส่แบบนี้ใส่ฟิตพอดีเป๊ะค่อยๆขัดนะครับหลังจากนั้นก็เช็คตารางฟิลรถยนต์นะครับในฟิลเนี่ยจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะผมจะใช้ฟิลหมายเลข2นะซึ่งเป็นฟิลของช่องจุดบุหรี่นะครับผมก็จะแท็บออกมาไม่ได้ไปยุ่งกับฟิลเขานะเขา15แอมป์ก็ใช้งาน15แอมป์อยู่แบบนั้นกับของเดิมนะครับผมจะต่อตรงออกมาโดยใช้ฟิลแท็บมันจะแท็บออกมาแบบนี้เป็นสายสีแดงโดยผ่านฟิลสีแดง10แอมป์นะครับฟิลเดิมสีฟ้า15แอมป์นะไฟก็จะผ่านออกมาบนเส้นสีแดงนะครับอย่างของผมเนี่ยใช้ฟิลเบอร์2นะผมถอดออกแล้วช่องที่2ตรงกลางด้านบนสุดนะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวฟิลแท็บมาสวมเข้าไปแบบนี้นะครับไฟออกมาเป็นเส้นสีแดงหลังจากนั้นก็เอาขั้วลบที่เป็นหางปลามาหมุนกับน็อตตรงไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในรถยนต์ที่เป็นเหล็กนะน็อตตัวนี้ก็ขันกับเหล็กผมทดสอบดูแล้วก็ครบวงจรนะครับหลังจากนั้นก็ทดสอบครับผมก็จะกดเปิดกุญแจนะตอนนี้ก็ไฟไม่เข้าถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์กุญแจหรือกดสตาร์ทเพื่อที่จะเริ่มให้ไฟเข้าเนี่ยก็จะเริ่มติดไปพร้อมกับช่องจุดบุหรี่นะครับไฟมาพร้อมกันพอเราดับเครื่องยนต์ล็อกรถไฟก็ตัดอันนี้ก็คือถูกต้องตามช่องจุดบุหรี่นะครับผมก็ทดสอบแล้วชัดเจนว่าใช้งานได้ช่องจุดบุหรี่ไฟติดนะครับลองทดสอบอีกทีช่องจุดบุหรี่ไฟติดแล้วก็ตัวที่เป็นช่องที่เราเสียบเข้าไปใหม่ก็ไฟติดเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะแค่เปิดกุญแจให้ไฟเข้านะครับก็จะเห็นว่าเป็น12โวลต์กว่าๆนะครับพอเราเช็คอีกทีเช็คความเรียบร้อยก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีเก็บสายแน่นดีลองสัมผัสกดอีกทีนึงก็แน่นครับไฟออกมาเป็น2เส้นครบนะครับเดินสายไฟมาถึงจุดนี้แล้วก็ขั้วลบก็ขันเรียบร้อยแล้วไฟก็เข้าดีทุกอย่างลงตัวนะครับหลังจากนั้นก็ลองทดสอบกับอุปกรณ์ครับลองเสียบชาร์จปกติก็โอเคนะผ่านนะครับตอนนี้เป็นการเสียบชาร์จโดยที่ยังไม่สตาร์ทรถยนต์นะก็ชาร์จไฟเข้าลองทดสอบแล้วนะครับทดสอบช่องที่1โอเคไฟเข้าปกติแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ลองทดสอบอุปกรณ์อื่นด้วยนะครับผมก็มีอุปกรณ์อื่นที่จะมาทดสอบอีก1พอร์ตเพื่อที่จะดึงไฟจริงๆตรงนี้เนี่ยเขารองรับ10แอมป์จากที่ผมโชว์ไปตอนแรกคือเป็นฟิลสีแดง10แอมป์นะครับเราสามารถที่จะใช้งานเสียบชาร์จ USB อย่างเร็วเลยนะได้ไม่เกิน120วัตต์นะ12คูณ10ก็120วัตต์แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ USB กินไม่มากหรอกครับไม่เกิน30วัตต์แน่นอนนะครับก็สามารถชาร์จได้นะชาร์จเต็มทั้ง2พอร์ตนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่แถบออกมาจากช่องจุดบุหรี่โดยที่ไม่ผ่านฟิลหลักนะก็ถือว่าโอเคการใช้งานดีเยี่ยมผ่านนะครับลองทดสอบแล้วตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวเสร็จสิ้นการติดตั้งการเพิ่มช่อง USB นะครับลองสตาร์ทรถยนต์ทดสอบแล้วก็ถือว่าโอเคไฟอยู่ที่ 14.1 โวลต์นะครับตัวโวลต์เนี่ยเขาเป็นไฟโวลต์แบตเตอรี่ที่ตกคล่อมอยู่นะตอนนี้ก็ถือว่าไฟแรงดีรถใหญ่ก็จะไฟแรงเป็นธรรมดานะครับสามารถที่จะรองรับอุปกรณ์ได้เยอะเอาไอเดียมาให้ชมนะครับการทำงานก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมซึ่งการติดตั้งไม่ยากเลยถ้าคุณรู้หลักการก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายพอร์ตนะครับตอนนี้ผมมี USB เยอะมากอุปกรณ์ก็เยอะนะครับ